สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight กับรายการขอเล่นหน่อยครับพบกับพี่ก๊อฟพี่อันนะครับวันนี้ก็จะมาแกะในส่วนของกล่องสุ่มนะครับเหมาะสำหรับเด็กพี่ก๊อฟเด็กๆอย่างพี่ก๊อฟนี่เด็กพี่ก๊อฟเด็กพี่ก๊อฟเด็กอย่างพี่ก๊อฟเติมใหม่มาคอลเลคชันไหนครับพี่ก๊อฟวันนี้ Justice League ชูฮูดเป็น Justice League แบบเวอร์ชันแบบเด็กอ่ะโดยส่วนตัวนะเมื่อก่อนพี่ก๊อฟชอบ DC มากกว่า Marvel นะแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าพอๆกันแล้วแต่ว่าเพราะว่า DC เองก็เริ่มเคลื่อนมาตัวละครเนี่ยก็คือเราจะจำมาได้บ่อยๆแล้วนะครับแต่ว่า Marvel เนี่ยมีตัวละครหลักๆเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้เราเห็นเรื่องของตัวละครเยอะมากซึ่งวันนี้ก็แหม DC นะครับเพิ่งฉลองไปนะเราเพิ่งได้แบทแมน85ไปนะวันนี้ก็มาต่อตัวนี้มีทั้งหมดกี่กล่องเนี่ย12 กล่องใน1บล็อก12 จุ่มใน1บล็อกใหญ่ค่ะแล้วก็ซีเคทกับสัดส่วน1:144อันนี้ซีเคทนี่เดี๋ยวแฟดแน่ๆเลยเนี่ยรอรู้ได้ไงอ่ะดูมันวิ่งไงเห็นไหมดูที่มันวิ่งนั่นเป็นเดี๋ยวแฟดนะแฟดก็แฟดตัวที่ก็อยากได้ซูเปอร์แมนนะครับตัวเดียวเลยเหรอกับแบ็คแมนอ๋อเหรออีกแล้วไม่เอาชาแซมเหรอไม่เอาชาแซมมันติงตองมันคือเด็กติงตองนะแกะให้ได้ใครจุ่มที่รักจุ่มเลยพี่อันจุ่มมาไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้นเหมือนเดิมเขย่าแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ดูหน้าตาแบบน่ารักนะมันน่ารักอ่ะเป็นเวอร์ชันเด็กไงเวอร์ชันเด็กนะเขย่าแล้วก็แบบเอาแหละอันนี้แหละไม่รู้เลยอ่ะบอกแล้วอะไรโจ๊กเกอร์ก็พอฮาเลยโจ๊กเกอร์บอกเลยว่าไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยเขย่าแบบปุ๊กปักงงไปเรื่อยๆทำตัดเอาการติดออกยากปุ้มไอ้แบทแมนไม่เสียหายเอาไว้แล้ววะท่านี้สู้แมนนี่โคตรเฮงเลยนะคุ้มแล้วคุ้มเลยนะโอ้จะเวอร์อีกแล้วเหรอจับอะไรมันถูกโป๊ะขนาดนั้นแต่เขาเป็นคนจับนะไม่ใช่ฉันนั่นน่ะสิอะไรจะมือวางขนาดนั้นมือวางขนาดนั้นจับได้แต่ได้แบ็คแมนก็ถือโอเคเลยนะเพราะว่าแบ็คแมนน่ารักใช่แบ็คแมนก็น่ารักแล้วแบ็คแมนก็เวอร์แล้วพี่1 กับ 12เอามาแค่2เองอุ๊ยเห็นแล้วไม่รู้เห็นแล้วก็ยังไม่รู้แต่น่าไม่น่าใช่แต่เห็นแล้วก็ไม่รู้ปึ๊บอะควาแมนเราก็นึกว่าตัวไหนก็ยังพอกำหน่อยมันมีอุปกรณ์ไงเมื่อกี้เห็นแล้วแหละโล่เลอร์แต่มันมองไม่ค่อยถนัดไงว่ายังไงเขามีอุปกรณ์ด้วยมีโล่เลอร์ด้วยฉันก็อะไรวะแกะแบ็คแมนอันนี้ไม่เอาเฉยไม่สนใจเอาไปขายได้เอาไปแกะเด็กชายไปแกะก็ในส่วนของแบ็คแมนนะตอนเด็กนะครับแบ็คแมนมีอะไรให้โอ้มีสัญลักษณ์แบ็คแมนเมื่อกี้ก็เพิ่งได้สัญลักษณ์ไปสัญลักษณ์ตามมาตลอดเลยปึ๊บโอ้วัสดุโอเคจับดูดิวัสดุเฮ้ยโอเคคอเหม็นไม่ได้คอหมุนไม่ได้แต่ว่าวัสดุแข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวในส่วนของรายละเอียดอย่างเช่นใบหน้าอย่างเงี้ยก็จะมีการลงสีนะครับเป็นเด็กไงตาสดใสนะครับมีแก้มมีการลงสีไล่เฉดสีได้นะครับแล้วก็ที่มีรูที่ขาด้วยเหมือนเดิมเอาไว้ยืนไงยืนเนี่ยมันจะมีรูที่ขาถูกไหมยืนซะลูกก็บอกจริงๆต้องบอกว่าคอลเลคชันนี้น่าจะเหมาะกับเด็กๆนะก็อย่างที่บอกว่าเป็นเวอร์ชันเด็กเนาะน่ารักนะครับเวอร์ชันน่ารักน่ารักใช่นะครับก็ใครกำลังไปหาเจอตัวต้องบอกตัวนี้ไม่ได้เป็นที่นิยมมากต้องบอกว่าต้องยอมรับว่ายังมีมาสักพักแล้วนะครับไม่ได้มีที่นิยมมากแต่ว่าใครจะซื้อมาเก็บไว้เป็นคอลเลคชันเล็กๆน้อยๆก็เป็นแฟน DC อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับหรือจะให้คุณลูกเล่นก็ได้เพราะว่าอันนี้มันก็น่ารักเนาะน่ารักดีนะครับก็ต้องบอกว่ากำลังมองหาเนี่ยก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับว่าวัสดุใช้ได้ราคาคุ้มค่าการไล่เฉดสีดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของฐานรองนะครับทำให้วางประดับได้นะครับและนี่ก็คือคลิปในการแนะนำนะครับว่าตัวเวอร์ชัน Justice League ใช่ไหมเวอร์ชันอะไรนะเวอร์ชันเด็กเวอร์ชันเด็กนะครับใครกำลังมองหาก็ลองนำไปศึกษากันดูนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากสนุนเราครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเป็นทุนทรัพย์ให้พี่อันไปสุ่มต่อนะครับและสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนนะครับจะได้ทำคลิปต่อเนื่องนานๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับขอเล่นหน่อยครับ